พัดลมไอเย็นนะครับตัวนี้เป็นรุ่น40ลิตรนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นพัดลมที่เย็นมากๆเลยนะครับตัวนี้การเปิดพัดลมไอเย็นนะครับกับการเปิดพัดลมธรรมดาเนี่ยอุณหภูมิต่างกันเยอะนะครับต่างกันประมาณ5องศานะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อนนะผมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับตัวนี้เป็นพัดลมไอเย็นที่ร้านใช้อยู่นะครับเย็นชื่นใจมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยกินไฟน้อยนะกินไฟเพียงแค่135วัตต์ซึ่งก็เทียบเท่ากับพัดลมธรรมดาที่ไม่มีไอเย็นนะครับแล้วก็ maximum air flow เขาอยู่ที่ 5,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับการเติมน้ำเนี่ยเราก็เปิดน้ำเข้าไปในช่องนี้นะครับน้ำก็จะลงมาอยู่ในแท้งเก็บน้ำตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เก็บน้ำได้เยอะนะครับเก็บน้ำได้ครั้งละ40ลิตรนะครับส่วนการใช้น้ำของการเปิดพัดลมแต่ละครั้งนะครับก็จะใช้ประมาณ3-5 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเติมเข้าไป40ลิตรเนี่ยน้ำก็จะอยู่ได้ประมาณ8ชั่วโมงนะครับสบายๆส่วนพื้นที่นะครับก็จะอยู่ได้พื้นที่ที่ความเย็นไปถึงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับพัดลมตัวนี้นะครับมีเกียร์ทั้งหมด3เกียร์นะครับเราสามารถปรับเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3ได้นะครับส่วนเกียร์0คือหยุดนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวสวิงเนี่ยนะครับก็คือเวลาเรากดสวิงเข้าไปเนี่ยข้างในนี่จะสายครับสายซ้ายสายขวาส่วนการขึ้นลงนะครับให้เราใช้มือนะครับปรับเอาเองนะว่าเราต้องการองศาขึ้นลงขนาดไหนนะให้เราปรับตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ปรับขึ้นไปตรงนี้ก็ปรับลงมานะครับนี่ก็กลางๆหน่อยนะครับถ้าเราไม่ต้องการสวิงเราก็กดออกไปนะครับมันก็จะหยุดสายมันก็จะเป่ามาตรงๆนะครับส่วนคำว่า water pump นะครับก็คือกดเพื่อให้มีไอ้น้ำออกมานะไม่ใช่ไอ้น้ำมันเป็นแบบไอเย็นๆนะแต่ว่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ไอเย็นที่ไม่ชื้นนะครับตัวนี้มีความชื้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการพื้นที่ที่ไม่มีความชื้นเลยเนี่ยไม่แนะนำนะครับแนะนำเป็นแบบพื้นที่เปิดนะครับก็คือแบบที่โล่งๆอย่างเงี้ยนะครับต้องการความเย็นๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยบางทีเปิดออกมาเนี่ยจะมีไอ้น้ำที่เราสัมผัสได้เลยนะครับช่วงแรกๆพอเปิดปุ๊บเนี่ยอาจจะมีไอ้น้ำที่มันเกาะๆอยู่บริเวณนี้ออกมานิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่มีไอ้น้ำออกมานะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันข้างในดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเวลาเราซื้อไปเนี่ยกล่องมันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับกล่องใหญ่มากแต่ก่อนจริงๆตัวนี้ขายมาปีกว่าๆแล้วนะครับแต่ว่ายังหาขนส่งที่เขาส่งไปต่างจังหวัดไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้หาได้แล้วก็เลยเอามารีวิวนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยมีขายหน้าร้านอยู่สักพักหนึ่งแล้วปีกว่าๆแล้วนะครับข้างในนะครับข้างในก็จะมีพัดลม1ตัวแล้วก็จะพอเราเปิดฝาพัดลมตัวนี้ออกมานะครับเราก็จะมีขวดน้ำเนี่ยครับขวดน้ำนี่เอาไว้ใส่น้ำนะไม่ได้ไว้ได้กินนะครับใส่น้ำแล้วเพื่อนๆก็ไว้ในช่องฟิตนะครับแช่ไว้ให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วเพื่อนๆก็เอามาใส่นะครับแทนที่กับน้ำแข็งได้เลยนะครับตัวนี้ก็ให้มา2ขวดด้วยกันใช้สลับกันไปนะครับแล้วก็จะให้ล้อนะครับนี่ให้ล้อเนี่ยเพื่อนๆเขาก็ให้น็อตมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็เอาไปขันข้างใต้นะครับจะได้ลากไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะครับเวลาเพื่อนๆใส่น้ำนะครับเพื่อนๆก็เทไปในช่องนี้เลยนะพอเทเข้าไปเนี่ยอันนี้ดึงมาได้นะเทเข้าไปเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นตัวกรองน้ำพอเทเข้าไปน้ำมันก็จะไหลลงมาสู่แทงนี่นะครับแล้วเวลาเราเปิดนะครับเราเปิดมันก็จะดูดน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็จะไหลลงไปในบริเวณรูนี้ครับแล้วไอเย็นที่จากน้ำนี่ก็จะออกมานะครับแต่ที่บอกไปนะครับว่ามันไม่ใช่ไอเย็นที่ไม่มีความชื้นนะครับมันจะมีความชื้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นร้านที่อย่างสมมตินะเพื่อนๆเป็นร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าเราจะมีความชื้นนะครับหรือว่าเพื่อนๆไว้ในห้องที่ปิดมันจะมีความชื้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการความชื้นตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับถ้าเกิดจะตอบโจทย์ก็คือเราต้องไม่กดวอเตอร์ปั๊มนะครับพอไม่กดวอเตอร์ปั๊มเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เสมือนกับพัดลมธรรมดาทั่วไปนะครับเดี๋ยวที่ผมบอกว่าที่ร้านใช้อยู่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูนะก่อนที่จะพาไปดูว่าที่ร้านใช้อยู่จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูวิธีการสั่งของก่อนนะครับว่าสั่งเข้ามาได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับ0806-555-805โทรเข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามาก็ได้นะครับแล้วก็ทางร้านเราจะส่งสินค้าทุกวันมีเก็บเงินปลายทางแต่รุ่นนี้น่าจะไม่มีเก็บปลายทางนะครับเพราะว่ากล่องมันใหญ่ต้องใช้บริการขนส่งนิ่มเอ็กซ์เพรสนะครับซึ่งมันจะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้อาจจะต้องโอนเงินเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลืมบอกดิเมนชันนะครับความกว้างความยาวความใหญ่ความหนาของตัวเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ40เซนนะครับส่วนความกว้างนะครับอยู่ที่55เซนความสูงจากพื้นนะครับสูงขึ้นมาก็ประมาณ83เซนเกือบเมตรนะครับมีมกมีทุกอย่างนะครับที่จำเป็นนะครับสายให้มาประมาณนี้นะครับสายให้มาประมาณสัก2เมตรได้นะครับเป็นปลั๊ก3ขานะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นที่กรองนะครับที่กรองอากาศนิดหน่อยนะครับจะได้ไม่มีฝุ่นอะไรเข้าไปนะครับก็จะมีเครื่องกรองอากาศนะครับอากาศมาชื่นใจมากนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าที่ร้านใช้อยู่นะครับแล้วก็สำคัญมากๆด้วยยิ่งเฉพาะ
โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะครับตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยเพราะว่าการมีมันกับไม่มีมันเนี่ยอุณหภูมิต่างกันเยอะนะครับต่างกันประมาณ5องศาเดี๋ยวพาไปดูนะนี่ตัวแรกที่ร้านเนี่ยใช้อยู่ประมาณ4ตัวนะครับใช้ข้างล่างเนี่ย2ตัวแล้วก็ข้างบนเนี่ยอีก2ตัวนะครับนี่ตัวหนักๆเนี่ยเป่าอยู่ด้วยนะครับเปิดที่ร้านเราเปิดวิธีเกียร์2นะครับกดระบบวอเตอร์ปั๊มไว้นะครับแล้วก็กดสวิงไว้ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่มันจะค่อยๆสายนะครับโอ้ยเย็นชื่นใจ ลูกนี้มารีวิวตรงนี้ตั้งนานแล้วจะสังเกตนะว่ามีฝุ่นบ้างนะครับเพราะว่าใช้มานานแล้วนะนี่คือระดับน้ำนะครับเวลาเพื่อนๆเติมน้ำเพื่อนๆให้สังเกตระดับน้ำตรงนี้นะครับเวลาเราใส่เข้าไปพอน้ำมันขึ้นมาถึงประมาณจุดแม็กซิมัมเนี่ยก็พอแล้วนะครับน้ำเนี่ยจะไม่ควรจะให้น้อยกว่ามินิมัมนะครับเพื่อนๆก็เทน้ำเลยที่บ้านผมเนี่ยใช้เป็นก๊อกน้ำนะครับเปิดก๊อกน้ำจากตรงนู้นแล้วก็เอาสายยางเข้ามาเติมน้ำนะครับเติมเข้าไปเลยนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ครับน้ำจะเห็นว่าน้ำตัวนี้ทำงานอยู่นะผมเปิดฝานั้นทิ้งไปแล้วนะครับโอ้สกปรก มันแสดงว่าไม่เคยทำความสะอาดเลยโอ้โหสุดยอดนะตัวนี้เย็นชื่นใจจะเห็นว่าที่บ้านเนี่ยที่ร้านเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำแข็งแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำไอขวดที่ให้มาเลยนะเพราะว่าไอ้น้ำเนี่ยน้ำที่เราใส่เข้าไปน้ำบ้านทั่วไปนี่นะสร้างความแตกต่างแล้วครับลมเนี่ยเย็นแล้วครับเดี๋ยวให้ดูนิดหน่อยนะว่าใช้จริงหรือเปล่านะดูได้เลยว่าใช้จริงไม่จริงเนี่ยดูฝุ่น ดูนะมีฝุ่นเนี่ยคือใช้จริงนะครับใช้จริงแล้วก็ใช้มานานแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกตัวนึงที่ใช้นะครับนี่ตอนนี้ลูกค้าเราก็ซื้อของกันอยู่นะครับนี่อีกตัวนึงก็ใช้นะครับเป็นการก็ใช้ครับใช้ตัวนี้เปิดไว้ที่เกียร์หนึ่งนะเกิดคือลมมันแรงไงเกียร์หนึ่งก็พอแล้วนะครับแล้วก็มีเติมน้ำไว้นะครับชื่นใจตัวนี้สกมุกไหมโอ้โหฝุ่นพอๆกันเลย นะครับให้ดูเพื่อนๆแหมอายนิดหน่อยเนี่ยไม่เตรียมตัวเลยน่าจะล้างเครื่องก่อน แต่ว่าให้ดูครับว่ามันเราใช้งานจริงนะครับเรื่องข้างล่างเนี่ยเวลาเราต่อล้อไม่เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับต่อล้อเพราะนั้นมันสะดวกไงเวลาลากไปใช้ตรงไหนมาไหนเนี่ยเราก็ผลักไปนะครับเวลาใครมาอยากจะได้เย็นๆแต่เพื่อนๆครับการใช้พัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับกับการเปิดพัดลมธรรมดานะครับความแรงเนี่ยแล้วก็ความเย็นนะครับต่างกันเยอะมากอย่างที่บอกนะต่างกันเยอะนะครับส่วนความชื้นนะครับมีอยู่แล้วครับความชื้นเนี่ยแต่มันไม่ได้เป็นน้ำไงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วบอกว่ามันมีน้ำกระเด็นมาแรกๆมันเป็นไปได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราปิดเครื่องนี้ไปใช่ไหมสมมุติเราปิดระบบไอ้น้ำนี้ไปใช่ไหมไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะไปเกาะอยู่บริเวณใบพัดใช่ไหมครับแล้วเวลาจังหวะแรกที่เราเปิดน้ำก็จะกระเด็นออกมานิดหน่อยนะครับเครื่องไม่ได้เสียนะแต่ว่ามันธรรมชาติอยู่แล้วที่ใบพัดมันจะมีไอ้น้ำมาเกาะนะครับแล้วเวลาเรากดเครื่องปุ๊บเนี่ยแต่ตอนนี้มันยังไม่มีแล้วมันต้องให้ควบต้องให้น้ำเนี่ยมันควบเข้าไปนิดนึงก่อนนะครับมันก็จะมีไอ้น้ำมานิดหน่อยพอมันหมดประมาณ2 วิมันก็จะเป็นแต่ไอเย็นอย่างนี้ครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะไม่มีมันจะเป่ามาอย่างนี้เลยนะครับน้ำเนี่ยมันจะไหลลงไปนะครับมันจะไม่ถูกเป่าออกมาเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจริงๆเรียกว่าพัดลมไอเย็นนะครับไม่ใช่ไอน้ำเพราะมันไม่มีไอน้ำนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ลมแห้งนะครับเป็นลมชื้นๆหน่อยแต่ชื่นใจนะที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่าบ้านผมมันโปร่งไงมันเปิดอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็นั่งตรงเนี้ยแม่ผมมานั่งตรงเนี้ยขายของนะครับแล้วมันร้อนนะครับพัดลมอย่างเดียวเนี่ยใช้ตัวเนี้ยใช้มาปีกว่า2 ปีแล้วนะครับตั้งแต่มันออกช่วงแรกๆเลยนะครับใช้ดีนะครับขาดไม่ได้เลยข้างบนเนี่ยที่จุดที่ผมเอาไว้ออกกำลังกายผมก็ต้องติดไว้นะครับออกกำลังกายวิ่งไปด้วยแล้วก็ใช้พัดลมไอเย็นนี้ไปด้วยก็ชื่นใจนะครับนี่ให้ดูนะเพื่อนๆฝากไว้นะครับตอนนี้เนี่ยสามารถส่งได้แล้วแต่ก่อนมีขายเฉพาะลูกค้าที่มาหน้าร้านเท่านั้นนะเพราะต้องเอารถอะไรกันมาขนเองแต่ตอนนี้สามารถส่งได้แล้วนะครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้พิจารณาดูนะครับเหมาะมากครับเพื่อนๆครับสำหรับช่วงหน้าร้อนตัวนี้มี3เกียร์นะครับสามารถปรับสวิงสายได้ขึ้นลงให้ใช้มือนะครับเลือกเอาว่าจะเอาขึ้นเอาลงองศาขนาดไหนนะครับตัวนี้เป็นจุดวอเตอร์ปั๊มอย่าลืมนะครับกดปุ๊บถ้าไม่กดลมมันจะเป็นลมธรรมดานะครับถ้าไม่มีวอเตอร์ปั๊มนะครับหรือว่าการปั๊มน้ำเนี่ยลมมันจะเป็นพัดลมธรรมดาลมแห้งๆธรรมดานะถ้าเกิดเพื่อนๆหนาวก็เอาวอเตอร์ปั๊มออกก็ได้เรียกว่าเป็นพัดลมธรรมดาแต่ถ้าเกิดตัวนี้จุดเด่นของมันคือวอเตอร์ปั๊มอยากให้เปิดนะพอเปิดแล้วลมชื่นใจลมเย็นแน่นอนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ